สวัสดีครับผมมื้อนี้ก็มานั่งเล่นอยู่ใต้ร่มไม้ริมคลองคือเก่าครับผมมื้อนี้ก็มา2 คนกับมือเบสครับผมมื้อนี้ก็สิมาตามคำขอของ FC ครับผม FC บอกว่าอยากให้รีวิวเครื่องลิ้นให้เบิ่งนะครับผมมื้อนี้ก็สิถ่ายให้เบิ่งตามคำขอครับผมก่อนอื่นก็ตั้งสายเบสก่อนครับผมตั้งเบสแล้วก็มาเปิดกล่องเครื่องลิ้นครับผมมาเบิ่งเครื่องลิ้นนำกันว่ามันมีหยังแหน่ครับผมเปิดกล่องแล้วก็เอาสายเสียบพินออกมาก่อนครับผมเครื่องลิ้นก็สิมีมิกเซอร์แบตสำรองเอฟเฟกต์เสียงเฟนเจอร์ดีเลย์แบตสำรองแล้วก็มีกล่องใส่อุปกรณ์หูฟังสายบันทึกเสียงแจ็คข้อต่อมี2 ตัวครับผมแจ็คตัวหนึ่งก็ใส่สายบันทึกเสียงครับผมแจ็คตัว2ก็ต่อเข้าลำโพงครับผมแจ็คสายบันทึกเสียงก็มาต่อเข้าโทรศัพท์ครับผมต่ออุปกรณ์เรียบร้อยแล้วก็มาต่อแจ็คพินครับผมต่อแจ็คพินแล้วก็มาต่อแจ็คเบสครับผมต่ออุปกรณ์แล้วก็มาตั้งสายตั้งเสียงเอฟเฟกต์ครับผมตั้งดีเลย์ของเอฟเฟกต์ก่อนครับผมตั้งดีเลย์เอฟเฟกต์แล้วก็มาใส่เอฟเฟกต์มิกเซอร์ครับผมตั้งเอฟเฟกต์แล้วก็มายาวกันเลยครับผมเมื่อนี้ก็สิรินซาวดนตรีสาวแหล่บ้านนาครับผม
ก็บเครื่องเก็บอุปกรณ์ครับผม โอ้มีแต่ปุ่นตอนนี้แต่10 โมงเขาจะโมงนะหลายชั่วโมงเติบนะมันปาไปจากชั่วโมง3-4 ชั่วโมง2 โมงนะแต่บอกปิดโรงแรมมาเนาะเวลาถ่ายต้องปิดโรงแรมพอดีเราวันจันทร์จังลงพอดีเราตัดต่อแล้วพอดีจะมาลง เก็บอุปกรณ์แล้วก็เคาะพุ่นเคาะใบไม้ออกก่อนครับผมตามบุกเลยไม่ได้พักครับเนี่ย